สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับรายการเกมทอล์กตามใจฉันนะครับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังเล่นเนื้อเรื่อง DLC Expansion Pack จบในเกม Super Robot Tyson Y นะครับจะบอกว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี้เป็นความเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับและจะมีการสปอยเนื้อหาบางส่วนของเนื้อเรื่อง DLC นี้ด้วยครับ เริ่มแรกผมขอพูดถึงในส่วนของเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ โดยเนื้อเรื่อง DLC นี้นะครับส่วนตัวผมคิดว่าดูครบรสดีครับ มีชิลๆสนุกสนานดราม่าปนเปกันไปนะครับ โดยช่วงแรกๆเนี่ยมันก็ชิลๆสนุกสนานปนดราม่านิดหน่อย แต่พอมาช่วงหลังของเนื้อเรื่อง DLC นี้ไปทางซีเรียสดราม่าล้วนๆเลยนะครับผมประมาณนี้ครับ โดยเนื้อเรื่อง DLC นี้นะครับส่วนตัวผมคิดว่าเล่นนานที่สุดในบรรดาเนื้อเรื่อง DLC 1 DLC 2 แล้วก็ DLC Expansion Pack นี่แหละครับแล้วในเนื้อเรื่อง DLC นี้หลักๆจะเอาเบสจากอนิเมะ2เรื่องมาครับนั่นก็คือ Eureka 7 High Evolution แล้วก็ Cross and มานะครับนอกจากนี้พอ Ideon หรือ Eden มาปุ๊บนะครับคุณผู้ชมก็จะได้ติดตามดูว่าพอ Ideon มาที่โลก Super Robot Tyson Y แล้วเนี่ยชะตากรรมจะเป็นอย่างไรต้องไปติดตามเอาเองครับคือถ้าคุณผู้ชมทราบดีว่า DLC Expansion Pack เนี่ยจะมีเมคอะไรมาบ้างที่มาโผล่ในเกม Super Robot Tyson Y นะครับผมสปอยให้ง่ายๆเลยครับว่าจะมีเรื่องเดียวที่อยู่ในโลก Super Robot Tyson Y จริงๆนั่นก็คือ Star Diver Movie นะครับนอกนั้นเนี่ยมาจากมิติประจำเมคเรื่องนั้นๆหมดครับส่วนตัวร้ายในเนื้อเรื่อง DLC นี้นะครับต้องเรียกได้ว่าเป็นมวยถูกคู่ให้กับฝั่งตัวเอกของ Super Robot Tyson Y และเอจิก้าเลยก็ว่าได้นะครับคือศัตรูมาคราวนี้มาโหดและเก่งกว่าตัวร้ายหลักในเกม Super Robot Tyson Y อีกนะครับนี่คือในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับในส่วนของการ์ตูนหรืออนิเมะที่มาร่วมในDLC Expansion Pack นะครับผมขอใช้คำว่าจัดไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับทำไมผมถึงใช้คำว่าจัดไม่ค่อยเต็มนะครับเพราะว่าบางหุ่นมีท่าเพิ่มบางหุ่นไม่มีท่าเพิ่มบางหุ่นเป็นแบบว่าเปลี่ยนจากอีกหุ่นหนึ่งไปอีกหุ่นหนึ่งครับขอเริ่มจากเปลี่ยนจากอีกหุ่นหนึ่งไปอีกหุ่นหนึ่งนะครับจะมีดังต่อไปนี้นะครับมีไฮนิวกันดั้มกับไนติงเกลนะครับคือจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่ตอนไปเอาไฮนิวกันดั้มกับไนติงเกลเนี่ยอาบูโลกับชาเนี่ยจะไปขับไฮนิวกันดั้มและไนติงเกลตามลำดับเลยครับแต่เอาจริงๆจะบอกว่าถ้าอามูโลไปขับไฮนิวกันดั้มกับไนติงเกลแล้วเนี่ยสามารถให้อามูโลกับชาเนี่ยไปขับนิวกันดั้มปกติและซาซาบิตามลำดับได้นะครับแต่ขอเตือนคุณผู้ชมนิดนึงว่าในฉากที่ไปเอาไฮนิวกันดั้มและไนติงเกลนะครับจะมี2หุ่นที่บังคับลงนั่นก็คือแจ็คโดกาของกิลเนและเควสนะครับดังนั้นคุณผู้ชมต้องไปอัปเกรดแจ็คโดกากับอัพค่าสเตตของกิลเนและเควสมาให้ดีๆนะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่เปลี่ยนจากหุ่นอีกตัวหนึ่งไปหุ่นอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือสแลกนาครับคือตอนแรกเนี่ยยูเลกาเนี่ยจะขับสแลกนามานะครับเสร็จแล้วทีนี้พอเล่นไปเรื่อยๆจนถึงช่วงท้ายๆของเนื้อเรื่อง DLC Expansion Pack นะครับยูเลกาจะไปขับหุ่นนี้ครับนั่นก็คือ n e r w a t c h Z นั่นเองนะครับและจะบอกว่าพอไปขับ n e r w a t c h Z ปุ๊บนะครับไม่สามารถกลับไปขับแลกนาได้อีกต่อไปเลยนะครับผมและหุ่นที่ไม่มีท่าเพิ่มมีตัวเดียวครับนั่นก็คือวิลคิสครับคือผมต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าตอนที่วิลคิสเนี่ยถูกวาร์ปมาที่โลก Super Robot Tyson Y ปุ๊บนะครับอาวุธและท่าของวิลคิสเนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มที่สุดในบรรดาทุกหุ่นแล้วนะครับเพราะว่าวิลคิสที่ให้เราใช้นะครับบอกเลยว่ามีท่าสุดยอดที่สุดของวิลคิสเนี่ยมาให้ใช้แต่แรกเลยครับผมประมาณนี้ครับแล้วเอาจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าเนอร์วัตแซดเนี่ยเป็นหุ่นที่ผมเฉยๆที่สุดละในบรรดาหุ่นทุกตัวที่มาลงใน DLC Expansion Pack นะครับและผมขอพูดถึงหุ่นที่ผมเฉยๆเป็นรองจากเนอร์วัตแซดนั่นก็คือ Ideon นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอาจจะงงหรือฮะเลยครับว่าอ้าว Ideon หรือ Ideon เนี่ยมันเทพอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคือเอาจริงๆเนี่ยพลังโจมตีของ Ideon เนี่ยต้องเรียกได้ว่าแรงสุดในบรรดาหุ่นใน DLC Expansion Pack แล้วก็ว่าได้นะครับทีนี้เหตุผลที่ผมเฉยๆ Ideon ใน Super Robot Tyson Y นั่นก็คือถูกเนิร์ฟ2ครั้งนะครับทำไมถูกเนิร์ฟ2ครั้งเหรอเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ
ตอนโดนเนิร์ฟครั้งแรกเนี่ยผมจะเล่าอย่างนี้ก่อนนะครับหลังจากที่ Ideon ถูกวาร์ปมาที่โลก Sport Robot Tyson Y ปุ๊บนะครับมาอย่างเทพเลยสามารถใช้ Ideon Sword ได้แต่แล้วทีนี้พอจบฉากที่ Ideon ปรากฏครั้งแรกเนี่ยกลายเป็นว่าไม่สามารถใช้ Ideon Sword ไปเลยนะครับจนกระทั่งเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย Ideon ก็กลับมาเทพละโดยสามารถใช้ Ideon Sword ได้ตลอดเกมแต่แล้วทีนี้เล่นไปเรื่อยๆหลังจากที่ได้ Ideon กันนะครับมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เกิดเหตุการณ์โดนเนิร์ฟครั้งที่2นะครับนั่นก็คือทำให้พลังงานเนี่ยจากไร้ขีดจำกัดกลายเป็นพลังงานที่ไม่ไร้ขีดจำกัดไปแล้วครับคือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าตอนที่ Ideon โผล่มาครั้งแรกปุ๊บนะครับพลังงานของ Ideon นี่คือเป็น Infinity หรือไร้ขีดจำกัดอยู่แล้วแต่พอเล่นไปถึงเหตุการณ์หนึ่งปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกไปครับว่าพลังงานจากไร้ขีดจำกัดกลายเป็นไม่ไร้ขีดจำกัดไปแล้วครับผมนี่แหละฮะที่ผมถึงเฉยๆ Ideon ใน Sport Robot Tyson Y เป็นรองจาก Nervous Z ครับสิ่งที่ผมไม่ชอบเลยใน DLC Expansion Pack นั่นก็คือเพลงประกอบของหุ่นนั้นๆนะครับจะบอกว่ามาอีหลอบเดียวกับ Briker ที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้เลยครับว่าBriker เนี่ยจะเป็นเพลงอื่นแทนแต่ใน DLC Expansion Pack นะครับจะมีอยู่2หุ่นที่ไปเพลงอื่นแทนนะครับนั่นก็คือ Ideon และ Nervous Z นะครับโดยทั้ง2หุ่นนี้จะใช้เพลงออริจินัลของเกม Sport Robot Tyson Y เลยครับผมประมาณนี้ครับก็มีประมาณนี้แหละครับสำหรับความรู้สึกหลังเล่นเนื้อเรื่อง DLC Expansion Pack เกม Sport Robot Tyson Y ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับขอย้ำอีกทีว่าทั้งหมดนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมล้วนๆนะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดๆไปขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้สวัสดีครับ